กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้องซาพากินโจมารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องเมนูนี่เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวนอกพ่อแม่พี่น้องหม้อที่ต้องบอกหรือหม้อใหญ่ๆโอ้เรื่องว่าคือของไม้พ่อแม่พี่น้องคือหม้อก๋วยเตี๋ยวไม้คือคนเฒ่าคนแก่ได้กินล้ำบ่ล้ำกับตีตื่นแนะนำกันเนอเนาะคนเฒ่าคนแก่ตีพอต้มนะเป็นบางครั้งต้องกับไม่ได้เก่งทุกเมนูเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อหม้อมาแล้วก็ต้องลองเนี่ยพอแต่เฮาเนี่ยเองก็ดูต่างใส่พ่อแม่พี่น้องเครื่องโอ้ยซี่โครงกระดูกอ่อนหากับเขากับป่าลำล่ามานั่งกินด้วยกันครับซี่โครงเป็นซี่โครงตับเป็นตับน้ำข้นขนาดป่ะไม่พี่น้องความเปื่อยบอกค่อยได้ต่อได้ผมมันพี่น้องแต่ก็ได้อยู่ผมไม่ไปน้องได้รสชาติพริกเต็มๆป่ะไหมพี่น้อง
หอมวันนี้เหงื่อจะออกนักน้อยนะผมไม่เป็นน้องบรรยากาศฝนมันจะตกผมไม่เป็นน้องแล้วก็มันอบเอาสุดยอดผมไม่เป็นน้องตื่นง่ายๆนะโอ้ยน้ำห้อนดูฮะ
เสียงนกขมิ้นบ่แม่พี่น้องห้องปั่นไก่หายากแล้วบ่แม่พี่น้องบ้านเฮาน่ะนกขมิ้นสีสันสวยงามตัวสีดำขีดปีกสีแดงเนี่ยขนาดเส้นหมี่นะผมเป็นพี่น้องถ้าเป็นเส้นเล็กเรายิงกว่านี้มาเก็บความร้อนให้มันล้มห่องโอ้เย็นมาก
ละผมไม่ไปน้องล้ำเนาะแล้วก็อิ่มขนาดผมไม่ไปน้องอุ้ยถาดใหญ่ถาดยากผมไม่ไปน้องหลุมมันก็ลึกตัวเนาะผมไม่ไปน้องจิ้นหมูเน้นเน้นเน้นซี่โครงเป็นซี่โครงเน้นเน้นใหญ่ๆหนาๆผมไม่ไปน้องเต็มปากเต็มคำแต่ถ้าเปื่อยแหมน้อยจะเหมาะผมไม่ไปน้องเนาะนี่มันแบบต้มปอหมอกปอซุกเนาะผมไม่ไปน้องเวลามันกระชั้นชิดเนาะผมไม่ไปน้องถ้ามีเวลาสักน้อยตุ๋นเคี่ยวทานไปเรื่อยๆนะผมไม่ไปน้องจะเปื่อยแล้วเหมาะขนาดอันนี้ก็ล้ำในระดับหนึ่งเนาะปอไม่ไปน้องแต่กะออกเหนียวนี่น้อยบ่เป็นอย่างปอไม่ไปน้องเนาะปอหมอกเกี่ยวมันล้ำปอไม่ไปน้องเนาะกรอบโอเคครับผมปอไม่ไปน้องห้อนก็ห้อนอบอ้าวฝนก็จะตกเนาะก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะปอไม่ไปน้องก็ครัวต้มสาพากินโชว์ครับผมเนาะเป็นครัวไม่ธรรมดานี่นะครับป้ากันคลิปหน้าเนาะผมไปน้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นเมนูอย่างสำหรับคลิปนี้ต้มสาพากินโชว์ก็ต้องขอตัวลำลาปอไม่ไปน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม